สวัสดีครับกลับมาพบกับ Cat Fight วันนี้ผมก๊อฟ Cat Fight จะมาแนะนำวิธีการติดตั้งโปรแกรมเปิดไฟล์ AutoCAD ได้ฟรีครับเป็นประสบการณ์ตรงครับพี่ก๊อฟก็คือน้าชายพี่ก๊อฟนะครับต้องมีความจำเป็นต้องการเปิดไฟล์ AutoCAD นะครับในการดูภาพนะครับในเรื่องของแบบโครงสร้างนะครับซึ่งในคอมพิวเตอร์ของเขาเนี่ยไม่มีโปรแกรม AutoCAD นะครับก็เลยแนะนำโปรแกรมชื่อว่า Autodesk DWG นะครับ TrueView นะครับอันนี้สามารถใช้งานเปิดไฟล์ AutoCAD ได้ฟรีนะครับที่สำคัญก็คือสามารถใช้งานได้ง่ายไฟล์ไม่ใหญ่นะครับพี่ก๊อฟก็เลยรีโมทไปติดตั้งให้นะครับพี่ก๊อฟก็เชื่อว่ามีหลายคนนะครับอาจจะมีความจำเป็นเหมือนน้าพี่ก๊อฟก็คือมีการต้องการเปิดไฟล์ AutoCAD นะครับแต่ว่าใช้งานโปรแกรมอะไรถึงจะสามารถเปิดได้ฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายแล้วก็ใช้งานง่ายๆครับพี่ก๊อฟก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการติดตั้งและการใช้งานครับแต่ก่อนจะไปดูครับฝากกดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจเราด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการใช้งานโปรแกรมตัวนี้กันดีกว่าครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการติดตั้งโปรแกรมเปิดไฟล์ AutoCAD ได้ฟรีนะครับชื่อว่า Autodesk DWG TrueView นะครับคือตัวนี้พี่ก๊อฟทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วก็คือกดเข้ามาเจอหน้านี้นะครับแล้วก็ให้เราสามารถเลือกปีด้วยนะก็คือเวอร์ชันได้นะครับแล้วก็เลือกจำนวนบิตนะครับแต่ว่าจำนวนบิตน่าจะเป็น64บิตอย่างเดียวนะครับแล้วก็เลือกภาษานะครับก็จะมีอังกฤษนะครับฝรั่งเศสเจแปนนะครับก็กด install ได้เลยครับนะครับกด accept นะครับกด install นะครับเพื่อที่ว่าเราจะโหลดไฟล์ตัวนี้ขึ้นมานะครับแล้วเราก็กด save ครับนี่นะครับแล้วเราก็มาเปิดไฟล์ตัวนี้นะครับดับเบิลคลิกได้เลยนะครับ install ง่ายๆนะครับไม่ได้ยุ่งยากนะครับคือบางครั้งเนี่ยเรามีความจำเป็นนะครับว่าจะต้องเปิดไฟล์ AutoCAD นะครับตัวเราอาจจะไม่ได้ใช้แต่คนในครอบครัวเราใช้นะครับก็สามารถติดตั้งไว้ได้นะแล้วกด install ครับจากนั้นก็รอสักครู่นะรอสักครู่นะครับอันนี้ก็คืออยู่ที่ performance เครื่องนะครับถ้าใครเครื่อง performance ที่เป็น solid state ก็จะเร็วหน่อยนะครับถ้าเป็น hard disk ปกติก็จะช้าหน่อยนะครับอันเป็นธรรมดานะครับเรียบร้อยแล้วครับก็กด start ครับนี่นะครับคราวนี้พี่ก๊อฟก็โหลดไฟล์ตัวอย่างมาแล้วเนี่ยตัวนี้ไฟล์ตัวอย่างมาแล้วนะครับเราก็เอาไฟล์ตัวอย่างมาทดลองเปิดได้ครับนี่นะครับก็คือตัวโปรแกรมนะครับ DWG TrueView 2025นะครับอันนี้ก็คือเป็นเวอร์ชันของเขานะคราวนี้เราจะเอามาเปิดตัวอย่างนะครับพี่ก๊อฟจะโยนไฟล์ลงไปเปิดวางนี้เลยปึ๊บนะครับเนี่ยกดนะครับปึ๊บนะครับเปิดเลยเห็นไหมนี่นะครับเปิดได้เลยเห็นไหมครับนี่ก็คือเราสามารถเปิดไฟล์ในส่วนของตัว AutoCAD ได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวลองดูมาวางอย่างนี้ปึ๊บเห็นไหมคำนวณนะครับแล้วก็มาวางแบบนี้อีกปึ๊บนี่เขาก็สามารถดูได้นี่นะครับก็คือใครที่มีความจำเป็นนะครับคนในครอบครัวเนี่ยต้องมีการใช้งานพวก AutoCAD นะก็ลองใช้โปรแกรมตัวนี้นะครับมาติดตั้งไว้ในเครื่องนะครับเพื่อว่าเวลาจำเป็นต้องใช้เนี่ยจะได้ไม่เสียเวลานะครับต้องบอกว่านี่เป็นอีกหนึ่งโปรแกรมที่ใช้งานได้ฟรีนะครับ Autodesk DWG TrueView นะครับใครที่กำลังมองหาโปรแกรมที่ใช้งาน AutoCAD นะครับในการดูไฟล์ต่างๆหรือแก้ไขเบื้องต้นได้ฟรีๆนะครับก็ลองนำเทคนิคนี้ไปใช้งานกันดูนะครับและนี่ก็เป็นเทคนิคนะครับที่มาฝากกันในวันนี้ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เลยด้วยนะครับอยากสนับสนุนเราครับสามารถกดซุปเปอร์แตงนะครับเพื่อเป็นทุนทรัพย์ในการพัฒนาช่องต่อไปและสิ่งสำคัญที่สุดครับอยากขอกำลังใจด้วยกันกดติดตาม Subscribe นะครับและกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเราและพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Cat Fight ครับ